วันผมทำแต่งานวนอยู่กับดอกกัญชาวิทย์เพื่อจะลืมแต่เธอดันความรักมาจอมปลอมจริงไหมจริงเธอลองมองก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดก็เลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปความรักเธอมันจอมปลอมจริงไหมจริงเธอลองมองก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดก็เลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปใครๆก็มอง